สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากอดีตจากผมนักเล่าเรื่องผู้หลงไหลในอดีตวันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปในห้วงเวลาอันไกลโพ้นสู่ดินแดนแห่งความลึกลับมนต์ขลังและอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนั่นก็คืออียิปต์โบราณครับคิดดูสิครับว่าเมื่อพูดถึงอียิปต์โบราณแล้วภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของคุณคืออะไรพีระมิดอันโอฬารมัมมี่ที่ถูกพันด้วยผ้าลินินฟาโรห์ผู้ทรงอำนาจหรืออักษรภาพเฮียโรกลิฟิกที่ซับซ้อนไม่ว่าจะภาพไหนผมเชื่อว่ามันชวนให้เราขนลุกและอยากรู้เรื่องราวเบื้องหลังของอารยธรรมใช่ไหมล่ะครับวันนี้เราจะมาไขปริศนาและเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของอารยธรรมที่ยืนยงมานับพันปีอียิปต์โบราณไม่ใช่แค่เรื่องของพีระมิดหรือมัมมี่นะครับแต่มันคือเรื่องราวของผู้คนความเชื่อศิลปะวิทยาทานและการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดที่น่าทึ่งพร้อมจะออกเดินทางไปกับผมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยบทที่ 1กำเนิดอารยธรรมริมฝั่งไนล์ของขวัญจากแม่น้ำลองจินตนาการภาพนี้นะครับท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ร้อนระอุมีแม่น้ำสายหนึ่งไหลคดเคี้ยวจากทิศใต้สู่ทิศเหนือนำพาชีวิตและความอุดมสมบูรณ์มาสู่พื้นแผ่นดินที่แห้งแล้งนั่นคือแม่น้ำไนล์ครับนักประวัติศาสตร์ชื่อดังอย่างเฮโรโดตัสถึงกับกล่าวไว้ว่าอียิปต์คือของขวัญจากไนล์และคำกล่าวนี้ก็จริงแท้แน่นอนครับก่อนที่อียิปต์จะกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ผู้คนเริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานตามแนวแม่น้ำไนล์ตั้งแต่เมื่อประมาณ 5,000 ปีก่อนคริสตกาลหรืออาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำพวกเขาเป็นกลุ่มชนเร่ร่อนที่เรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากน้ำท่วมประจำปีของไนล์ซึ่งนำพาตะกอนดินอันอุดมสมบูรณ์มาทับถมทำให้พื้นที่ริมฝั่งกลายเป็นแหล่งเพาะปลูกที่อุดมสมบูรณ์อย่างไม่น่าเชื่อคิดดูสิครับว่าในยุคที่การเกษตรคือหัวใจของการดำรงชีวิตการมีแหล่งน้ำและดินดีๆแบบนี้มันคือขุมทรัพย์ชัดๆเลยในช่วงแรกเริ่มสังคมยังคงเป็นหมู่บ้านเล็กๆกระจัดกระจายแต่ด้วยความจำเป็นในการจัดการระบบชลประทานที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเพื่อควบคุมน้ำท่วมและกระจายน้ำไปยังพื้นที่เพาะปลูกต่างๆทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันเป็นชุมชนใหญ่ขึ้นมีผู้นำที่คอยดูแลและจัดระเบียบแรงงานและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการก่อร่างสร้างรัฐค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็น2อาณาจักรหลักๆนั่นคืออียิปต์บนซึ่งอยู่ทางตอนใต้ต้นน้ำไนล์และอียิปต์ล่างซึ่งอยู่ทางตอนเหนือปากแม่น้ำไนล์ที่ไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอียิปต์บนมีสัญลักษณ์เป็นมงกุฎขาวรูปทรงคล้ายหมวกสูงส่วนอียิปต์ล่างมีสัญลักษณ์เป็นมงกุฎแดงที่แบนราบแล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้อียิปต์ทั้งสองส่วนนี้มารวมกันได้เรื่องนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่บ้างแต่ทฤษฎีที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุดคือการรวมอาณาจักรโดยฟาโรห์นามว่านาเมอร์หรือบางตำราก็เรียกว่าเมเนสเมื่อประมาณ 3,100 ปีก่อนคริสตกาลฟาโรห์นาเมอร์นี่แหละครับที่ถือเป็นปฐมฟาโรห์ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ที่1และเริ่มต้นยุคราชวงศ์ของอียิปต์โบราณอย่างเป็นทางการหลักฐานสำคัญที่ยืนยันเรื่องนี้คือแผ่นหินนาเมอร์ที่แสดงภาพฟาโรห์นาเมอร์สวมมงกุฎขาวของอียิปต์บนกำลังฟาดฟันศัตรูและอีกด้านหนึ่งสวมมงกุฎแดงของอียิปต์ล่างนี่คือสัญลักษณ์ของการรวม2แผ่นดินเข้าไว้ด้วยกันภายใต้การปกครองของฟาโรห์องค์เดียวสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับจากนี้ไปอียิปต์ก็จะไม่ใช่แค่หมู่บ้านเล็กๆอีกต่อไปแล้วแต่จะกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงในช่วงยุคราชวงศ์ตอนต้นนี้เองที่รากฐานสำคัญของอารยธรรมถูกวางลงไม่ว่าจะเป็นระบบการปกครองแบบรวมศูนย์ภายใต้ฟาโรห์ผู้ทรงอำนาจซึ่งถือเป็นเทพเจ้าบนโลกมนุษย์ระบบการเขียนอักษรภาพเฮียโรกลิฟิกที่ซับซ้อนการพัฒนาศิลปะและสถาปัตยกรรมรวมถึงความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายที่ฝังรากลึกในจิตวิญญาณของชาวอียิปต์ลองคิดดูสิครับว่าการที่ผู้คนในยุคนั้นสามารถสร้างระบบการปกครองที่มั่นคงมีการจัดระเบียบสังคมที่ชัดเจนและพัฒนาภาษาเขียนของตัวเองได้มันต้องใช้ความอัจฉริยะและความร่วมมือกันขนาดไหนและทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นได้เพราะของขวัญจากนายที่หล่อเลี้ยงชีวิตและเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอารยธรรมนี้มาตลอดนับพันปีบทที่ 2ยุคแห่งพีระมิดอาณาจักรเก่าอันโอฬาร
ถ้าพูดถึงอียิปต์โบราณสิ่งแรกที่ทุกคนนึกถึงคงหนีไม่พ้นพีระมิดใช่ไหมครับและยุคที่พีระมิดพังงาดขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออาณาจักรเก่าซึ่งกินเวลาประมาณ 2,686 ถึง 2,181 ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ 500 ปีแห่งความรุ่งเรืองทำไมต้องสร้างพีระมิดคำตอบนั้นง่ายมากครับนั่นคือความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายและสถานะของฟาโรห์ชาวอียิปต์เชื่อว่าฟาโรห์คือเทพเจ้าที่ลงมาจุติบนโลกมนุษย์และเมื่อฟาโรห์สวรรคตวิญญาณของพระองค์จะกลับคืนสู่สวรรค์เพื่อรวมกับเทพเจ้าการสร้างพีระมิดจึงไม่ใช่แค่สุสานธรรมดาแต่มันคือบันไดสู่สวรรค์เป็นช่องทางให้วิญญาณของฟาโรห์เดินทางกลับไปสู่โลกของเทพเจ้าได้อย่างปลอดภัยและเพื่อปกป้องพระศพและข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับชีวิตหลังความตายของพระองค์พีระมิดแห่งแรกของโลกไม่ใช่พีระมิดที่เรารู้จักกันดีอย่างที่กิซ่านะครับแต่เป็นพีระมิดขั้นบันไดที่ซักการาสร้างขึ้นโดยฟาโรห์โดโจเซอร์แห่งราชวงศ์ที่ 3 เมื่อประมาณ 2,630 ปีก่อนคริสตกาลสถาปนิกอัจฉริยะผู้อยู่เบื้องหลังผลงานชิ้นเอกนี้คืออิมโฮเทปซึ่งต่อมาได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งการแพทย์และสถาปัตยกรรมอิมโฮเทปได้ปฏิวัติการก่อสร้างจากการใช้ดินเหนียวตากแห้งมาเป็นการใช้หินขนาดใหญ่ซึ่งถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมของมนุษยชาติหลังจากนั้นฟาโรห์องค์ต่อมาก็พยายามสร้างพีระมิดที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ฟาโรห์ที่ถือเป็นนักสร้างพีระมิดตัวจริงคือฟาโรห์สเนฟรูแห่งราชวงศ์ที่ 4 ครับพระองค์สร้างพีระมิดถึง 3 องค์ด้วยกันใช่ครับ3 องค์องค์แรกคือพีระมิดที่เมดุมซึ่งเป็นพีระมิดแบบขั้นบันไดที่พยายามปรับให้เป็นพีระมิดเรียบแต่ก็พังทลายลงบางส่วนองค์ที่ 2 คือพีระมิดหักมุมที่ดาชูที่เปลี่ยนมุมลาดชันกลางคันเพราะคำนวณผิดพลาด ขนาดฟาโรห์ยังพลาดได้เลยและองค์ที่ 3 คือพีระมิดแดงที่ดาชูเช่นกันซึ่งเป็นพีระมิดธงเรียบที่สมบูรณ์แบบองค์แรกของโลกฟาโรห์สเนฟรูนี่แหละครับคือผู้บุกเบิกและวางรากฐานการสร้างพีระมิดที่สมบูรณ์แบบและแล้วก็มาถึงจุดสูงสุดของการสร้างพีระมิดนั่นคือพีระมิดแห่งกีซ่าที่เราทุกคนรู้จักกันดีโดยเฉพาะมหาพีระมิดแห่งคูฟูซึ่งสร้างขึ้นโดยฟาโรห์คูฟูโอรสของฟาโรห์สเนฟรูมหาพีระมิดแห่งนี้เป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลกมานานกว่า 3,800 ปีคิดดูสิครับว่ามันมหัศจรรย์ขนาดไหนพีระมิดอีก 2 องค์ที่กิซ่าคือพีระมิดของฟาโรห์คาเฟรและฟาโรห์เมนคาเรพร้อมด้วยสฟิงซ์ขนาดมหึมาที่เฝ้าหน้าพีระมิดของฟาโรห์คาเฟรคำถามที่ทุกคนสงสัยคือพวกเขาสร้างพีระมิดได้อย่างไรด้วยเทคโนโลยีในยุคนั้นไม่มีรถเครนไม่มีเครื่องจักรกลหนักๆเลยนะครับนักโบราณคดีและวิศวกรต่างก็พยายามไขปริศนานี้มานานหลายศตวรรษทฤษฎีที่ได้รับความเชื่อมากที่สุดคือการใช้แรงงานคนนับหมื่นนับแสนคนในการลากและยกหินขนาดมหึมาขึ้นไปทีละก้อนโดยใช้ทางลาดขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นรอบๆพีระมิดและใช้คานงัดและลูกกลิ้งไม้ช่วยในการเคลื่อนย้ายหินแต่ที่สำคัญกว่าวิธีการสร้างคือใครเป็นคนสร้างไม่ใช่ทาสอย่างที่เราเคยเข้าใจกันนะครับหลักฐานทางโบราณคดีล่าสุดชี้ให้เห็นว่าผู้สร้างพีระมิดคือแรงงานมีฝีมือและชาวนาที่มาร่วมแรงร่วมใจกันในช่วงฤดูน้ำท่วมนายซึ่งเป็นช่วงที่พวกเขาไม่สามารถทำนาได้พวกเขาได้รับค่าจ้างเป็นอาหารที่พักและการดูแลทางการแพทย์อย่างดีเยี่ยมนี่คือโปรเจกต์ระดับชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจัดระเบียบและบริหารจัดการของชาวอียิปต์โบราณสังคมในยุคอาณาจักรเก่ามีการจัดระเบียบอย่างเป็นระบบฟาโรห์อยู่บนสุดของลำดับชั้นทางสังคมตามมาด้วยขุนนางนักบวชและข้าราชการระดับสูงจากนั้นก็เป็นช่างฝีมือพ่อค้าและชาวนาซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่และสุดท้ายคือทาสซึ่งมีจำนวนไม่มากนักเมื่อเทียบกับแรงงานอิสระการปกครองเป็นแบบรวมศูนย์อำนาจเบ็ดเสร็จที่ฟาโรห์โดยมีขุนนางและข้าราชการเป็นผู้ช่วยในการบริหารราชการแผ่นดินแต่ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปครับแม้แต่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาณาจักรเก่าก็เริ่มเสื่อมถอยลงในช่วงปลายราชวงศ์ที่ 6ปัจจัยหลักๆมาจากหลายสาเหตุอำนาจของฟาโรห์ที่ลดลงในขณะที่อำนาจของโนมาชหรือผู้ปกครองท้องถิ่นตามเขตต่างๆเพิ่มมากขึ้น
พวกเขาเริ่มสะสมอำนาจและดินแดนของตนเองทำให้การรวมศูนย์อำนาจของฟาโรห์อ่อนแอลงนอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเช่นภาวะแห้งแล้งที่ยาวนานทำให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลงเกิดความอดอยากและนำไปสู่ความวุ่นวายภายในอาณาจักรและแล้วอาณาจักรเก่าก็ล่มสลายลงเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายที่เรียกว่าช่วงเปลี่ยนผ่านที่ 1ซึ่งเป็นช่วงที่อำนาจของฟาโรห์อ่อนแอลงอย่างมากและอียิปต์แตกแยกออกเป็นรัฐเล็กๆแต่ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ไม่ใช่จุดจบของอียิปต์โบราณแต่เป็นเพียงการพักหายใจก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่รุ่งเรืองไม่แพ้กันบทที่ 3 จากความวุ่นวายสู่การฟื้นคืนชีพช่วงเปลี่ยนผ่านที่ 1และอาณาจักรกลางหลังจากความรุ่งเรืองของอาณาจักรเก่าที่พีระมิดพังงาดขึ้นฟ้าอียิปต์ก็เข้าสู่ยุคที่เรียกว่าช่วงเปลี่ยนผ่านที่ 1กินเวลาประมาณ 2,181 ถึง 2,055 ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ 126 ปีแห่งความวุ่นวายและแตกแยกลองนึกภาพดูนะครับว่าจากที่เคยมีฟาโรห์ผู้ทรงอำนาจสูงสุดปกครองทั้งประเทศอย่างเบ็ดเสร็จจู่ๆอำนาจส่วนกลางก็อ่อนแอลงอย่างมากผู้ปกครองท้องถิ่นหรือที่เรียกว่าโนมาชซึ่งเดิมเป็นข้าราชการของฟาโรห์ก็เริ่มมีอำนาจและอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาสร้างกองทัพของตัวเองเก็บภาษีเองและปกครองอาณาเขตของตนเองราวกับเป็นกษัตริย์เล็กๆทำให้เกิดการแข่งขันและบางครั้งก็ถึงขั้นสู้รบกันเองเพื่อแย่งชิงทรัพยากรและอำนาจฟังดูเหมือนเป็นยุคมืดใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มืดมิดไปซะทีเดียวครับในอีกแง่หนึ่งการที่อำนาจส่วนกลางอ่อนแอลงทำให้เกิดการกระจายอำนาจและวัฒนธรรมออกไปสู่ภูมิภาคต่างๆศิลปะและวรรณกรรมในยุคนี้จึงมีความหลากหลายและสะท้อนมุมมองของคนธรรมดามากขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของฟาโรห์และเทพเจ้าอีกต่อไปแต่แน่นอนว่าความแตกแยกย่อมนำมาซึ่งความไม่มั่นคงชาวอียิปต์ส่วนใหญ่ต่างโหยหาความสงบสุขและความเป็นปึกแผ่นและแล้วแสงสว่างก็เริ่มฉายขึ้นมาจากเมืองทีฟส์ทางตอนใต้ของอียิปต์ฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถรวมอียิปต์ให้เป็นปึกแผ่นได้อีกครั้งคือฟาโรห์เมนทูโฮเทปที่ 2แห่งราชวงศ์ที่ 11พระองค์ใช้เวลาหลายสิบปีในการทำสงครามและเจรจาเพื่อปราบปรามและรวมอำนาจของโนมาชต่างๆให้กลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของฟาโรห์อีกครั้งการรวมอียิปต์สำเร็จเมื่อประมาณ 2,055 ปีก่อนคริสตกาลถือเป็นการสิ้นสุดของช่วงเปลี่ยนผ่านที่ 1และเริ่มต้นอาณาจักรกลางอันรุ่งโรจน์อาณาจักรกลางประมาณ 2,055 ถึง 1,650 ปีก่อนคริสตกาลถือเป็นยุคทองของอียิปต์โบราณในหลายๆด้านเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวรรณกรรมศิลปะและการขยายอิทธิพลออกไปภายนอกในยุคนี้ฟาโรห์ไม่ได้เน้นการสร้างพีระมิดขนาดมหึมาเหมือนยุคอาณาจักรเก่าแล้วแต่หันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาประเทศการค้าขายและการขยายอิทธิพลไปยังดินแดนใกล้เคียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนูเบียทางตอนใต้ซึ่งเป็นแหล่งทองคำและทรัพยากรสำคัญฟาโรห์หลายพระองค์ในราชวงศ์ที่ 12 เช่นฟาโรห์อาเมนเอ็มฮัตและฟาโรห์เซนุสเรตทรงเป็นนักรบและนักปกครองที่เก่งกาจพวกเขาสร้างป้อมปราการมากมายตามแนวชายแดนเพื่อปกป้องอียิปต์และควบคุมเส้นทางการค้าวรรณกรรมในยุคอาณาจักรกลางมีความโดดเด่นอย่างมากมีการเขียนเรื่องราวต่างๆที่สะท้อนชีวิตประจำวันปรัชญาและความรู้สึกของมนุษย์มากขึ้นเช่นเรื่องเล่าของซีนูเฮซึ่งเป็นเรื่องราวการผจญภัยของข้าราชการที่ต้องหนีออกจากอียิปต์และกลับมาอีกครั้งหรือคำสอนของฟาโรห์อาเมนเอ็มฮัตที่ 1ซึ่งเป็นบทเรียนชีวิตที่ฟาโรห์เขียนถึงโอรสของพระองค์ศิลปะก็มีความประณีตและสมจริงมากขึ้นรูปปั้นฟาโรห์ในยุคนี้มักจะแสดงให้เห็นถึงความเคร่งขรึมและประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างในยุคอาณาจักรกลางคือการทำให้ชีวิตหลังความตายเป็นของทุกคนครับในยุคอาณาจักรเก่าการเตรียมตัวสำหรับชีวิตหลังความตายเช่นการทำมัมมี่และการสร้างสุสานที่หรูหราเป็นเรื่องที่จำกัดอยู่เฉพาะฟาโรห์และชนชั้นสูงเท่านั้นแต่ในยุคอาณาจักรกลางความเชื่อเรื่องเทพเจ้าโอซิริสเทพเจ้าแห่งความตายและการฟื้นคืนชีพได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทำให้คนธรรมดาสามัญก็สามารถเข้าถึงพิธีกรรมและสิ่งของที่จำเป็นสำหรับชีวิตหลังความตายได้มากขึ้นพวกเขาสามารถมีโลงศพที่ตกแต่งอย่างสวยงามมีหนังสือ
แห่งความตายที่ช่วยนำทางวิญญาณในโลกหน้าและสามารถทำมัมมี่เพื่อรักษาพระศพได้นี่คือการทำให้เป็นประชาธิปไตยของชีวิตหลังความตายอย่างแท้จริงแต่ประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยครับหลังจากความรุ่งเรืองมานานหลายศตวรรษอาณาจักรกลางก็เริ่มอ่อนแอลงอีกครั้งในช่วงปลายราชวงศ์ที่ 12 และต้นราชวงศ์ที่ 13 ปัญหาเดิมๆกลับมาอีกครั้งนั่นคือความอ่อนแอของฟาโรห์การเพิ่มขึ้นของอำนาจท้องถิ่นและความไม่มั่นคงภายในแล้วก็เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สั่นสะเทือนอียิปต์ทั้งประเทศนั่นคือการรุกรานของชาวฮิกซอสเมื่อประมาณ 1,650 ปีก่อนคริสตกาลชาวฮิกซอสเป็นกลุ่มชนต่างชาติจากเอเชียตะวันตกที่นำเทคโนโลยีการรบที่เหนือกว่าเข้ามาเช่นรถฉึกที่ลากด้วยม้าและธนูแบบผสมทำให้พวกเขาสามารถยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของอียิปต์ล่างได้และก่อตั้งราชวงศ์ของตนเองขึ้นที่เมืองอาวาริสนี่คือจุดเริ่มต้นของช่วงเปลี่ยนผ่านที่ 2ซึ่งอียิปต์ตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวต่างชาติเป็นครั้งแรกฟังดูน่าเศร้าใช่ไหมครับแต่อย่าเพิ่งหมดหวังเพราะนี่คือบทเรียนสำคัญที่ทำให้อียิปต์เรียนรู้ที่จะแข็งแกร่งขึ้นและเตรียมพร้อมสำหรับการพังงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขานั่นคืออาณาจักรใหม่ที่เราจะไปพูดถึงกันในบทต่อไปบทที่ 4 ยุคแห่งจักรวรรดิและความรุ่งโรจน์อาณาจักรใหม่เอาล่ะครับท่านผู้ฟังที่รักหลังจากที่เราเห็นอียิปต์ต้องเผชิญกับความแตกแยกและถูกรุกรานโดยชาวฮิกซอสในยุคช่วงเปลี่ยนผ่านที่ 2ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้เห็นอียิปต์พังงาดขึ้นมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่และเกรียงไกรที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นคืออาณาจักรใหม่ซึ่งกินเวลาประมาณ 1,550 ถึง 1,070 ปีก่อนคริสตกาลนี่คือยุคที่อียิปต์กลายเป็นจักรวรรดิอย่างแท้จริงจุดเริ่มต้นของการฟื้นคืนชีพครั้งนี้มาจากฟาโรห์ผู้กล้าหาญนามว่าฟาโรห์อาโมสที่ 1 แห่งราชวงศ์ที่ 18 พระองค์ทรงเป็นผู้ขับไล่ชาวฮิกซอสออกจากอียิปต์ได้อย่างเด็ดขาดและรวมอียิปต์ให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้งการต่อสู้ครั้งนี้สอนบทเรียนสำคัญแก่อียิปต์นั่นคือการป้องกันที่ดีที่สุดคือการรุกและการมีกองทัพที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งจำเป็นดังนั้นฟาโรห์ในยุคอาณาจักรใหม่จึงหันมาให้ความสำคัญกับการสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งและขยายอิทธิพลออกไปนอกพรมแดนอียิปต์ไม่ได้เป็นแค่ประเทศที่อยู่ริมฝั่งนาอีกต่อไปแล้วแต่กลายเป็นมหาอำนาจระดับโลกที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมไปถึงซีเรียปาเลสไตน์และนูเบียยุคอาณาจักรใหม่เต็มไปด้วยฟาโรห์และฟาโรนีผู้โดดเด่นมากมายครับคนแรกที่เราต้องพูดถึงคือฟาโรนีฮัตเชปสุดฟาโรหิงผู้ยิ่งใหญ่ในยุคที่ผู้หญิงไม่ค่อยมีบทบาทในการปกครองพระองค์กลับขึ้นมาเป็นฟาโรห์และปกครองอียิปต์อย่างสงบสุขและรุ่งเรืองพระองค์ไม่ได้เน้นการทำสงครามแต่เน้นการค้าขายและการสร้างสิ่งก่อสร้างที่สวยงามเช่นวิหารที่เดียเอลบาฮารีซึ่งเป็นวิหารที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์อย่างมากพระองค์ทรงแต่งกายและทำตัวเหมือนฟาโรห์ชายทุกประการมีเคราปลอมและสวมมงกุฎฟาโรห์น่าทึ่งใช่ไหมครับหลังจากพระนางฮัตเชปสุดก็ถึงคิวของฟาโรห์ทุตโมสที่ 3ซึ่งบางคนถึงกับขนานนามว่านโปเลียนแห่งอียิปต์พระองค์เป็นนักรบผู้เก่งกาจและนำทัพอียิปต์ออกทำศึกมากมายขยายอาณาเขตของอียิปต์ให้กว้างใหญ่ไพศาลที่สุดเท่าที่เคยมีมาพระองค์ทรงเป็นผู้บัญชาการทัพที่ชาญฉลาดและไม่เคยพ่ายแพ้ในการรบเลยแต่เรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดเรื่องหนึ่งในยุคอาณาจักรใหม่คือเรื่องราวของฟาโรห์อาเคนาเต้นครับฟาโรห์องค์นี้ทรงปฏิวัติความเชื่อทางศาสนาครั้งใหญ่จากเดิมที่ชาวอียิปต์นับถือเทพเจ้ามากมายหลายองค์โดยมีเทพเจ้าอามุนราเป็นเทพเจ้าสูงสุดฟาโรห์อาเคนาเต้นกลับประกาศให้เทพเจ้าอาเตนซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์เป็นเทพเจ้าองค์เดียวที่ต้องบูชานี่คือการพยายามเปลี่ยนอียิปต์ให้เป็นศาสนาแบบเอกเทวนิยมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พระองค์ทรงย้ายเมืองหลวงจากทีฟส์ไปยังเมืองใหม่ที่ชื่อว่าอาเคทาเตนหรือที่เรารู้จักกันในปัจจุบันว่าอามานาและทรงเปลี่ยนแปลงรูปแบบศิลปะให้มีความเป็นธรรมชาติและสมจริงมากขึ้น
การปฏิวัติศาสนาของฟาโรห์อาเคนาเตนสร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับนักบวชและประชาชนส่วนใหญ่ และหลังจากพระองค์สวรรคตการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็ถูกยกเลิกไปโดยฟาโรห์ทุตอังอามุนหรือที่เรารู้จักกันดีในนามฟาโรห์ตุตังคามุนฟาโรห์ตุตังคามุนเป็นฟาโรห์ที่ไม่ได้มีบทบาทสำคัญในการปกครองมากนักเพราะทรงขึ้นครองราชย์ตั้งแต่อายุยังน้อยและสวรรคตตั้งแต่อายุ19 ปีแต่ชื่อของพระองค์กลับโด่งดังไปทั่วโลกจากการค้นพบสุสานของพระองค์ที่ยังคงสมบูรณ์เกือบทั้งหมดในปี 1922 โดยฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์การค้นพบนี้ทำให้เราได้เห็นความร่ำรวยและวิจิตรบรรจงของศิลปะและสมบัติในยุคอาณาจักรใหม่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและแน่นอนว่าเราจะลืมฟาโรห์รามเซสที่2ไปไม่ได้เลยครับพระองค์คือฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์อียิปต์ทรงปกครองยาวนานถึง66 ปีและเป็นนักรบผู้เก่งกาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุทธการคาเดชกับชาวฮิตไทซึ่งถือเป็นการรบด้วยรถศึกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โบราณแม้ผลการรบจะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าใครเป็นผู้ชนะแต่ก็จบลงด้วยสนธิสัญญาสันติภาพฉบับแรกของโลกฟาโรห์รามเซสที่2ยังเป็นนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่พระองค์สร้างวิหารและอนุสาวรีย์มากมายทั่วอียิปต์เช่นวิหารอาบูซิมเบลที่แกะสลักจากหน้าผาหินและส่วนขยายของวิหารคานักและลักซอร์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาในยุคอาณาจักรใหม่ชีวิตประจำวันของชาวอียิปต์ก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นมีการค้าขายกับต่างแดนอย่างคึกคักนำมาซึ่งความมั่งคั่งและสินค้าแปลกใหม่จากทั่วทุกมุมโลกศิลปะและสถาปัตยกรรมมีความยิ่งใหญ่มีการสร้างวิหารขนาดมหึมาเพื่อบูชาเทพเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทพเจ้าอามุนราซึ่งกลับมาเป็นเทพเจ้าสูงสุดอีกครั้งแต่เหมือนกับทุกอาณาจักรที่รุ่งเรืองอาณาจักรใหม่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายในช่วงปลายยุคครับปัจจัยหลายอย่างเริ่มบั่นทอนความแข็งแกร่งของจักรวรรดิการรุกรานจากชาวทะเลซึ่งเป็นกลุ่มชนลึกลับที่เข้ามารุกรานอียิปต์และดินแดนอื่นๆในช่วงปลายยุคสำริดทำให้เกิดความวุ่นวายและทำลายอาณาจักรต่างๆในภูมิภาคนอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันภายในการเพิ่มขึ้นของอำนาจของนักบวชและความอ่อนแอของฟาโรห์องค์หลังๆและแล้วอาณาจักรใหม่ก็ค่อยๆเสื่อมถอยลงสิ้นสุดยุคทองของอียิปต์ในฐานะจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่แต่ถึงแม้จะสิ้นสุดลงอิทธิพลและมรดกของอาณาจักรใหม่ก็ยังคงอยู่และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ครับบทที่ 5 สนธยาแห่งอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ยุคปลายและการล่มสลายเอาล่ะครับท่านผู้ฟังที่รักเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราวอียิปต์โบราณกันแล้วนะครับหลังจากที่อียิปต์คงอาจขึ้นเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ในยุคอาณาจักรใหม่ความรุ่งโรจน์นั้นก็ค่อยๆจางหายไปและอียิปต์ก็เข้าสู่ยุคปลายซึ่งกินเวลาประมาณ 1,070-30 ปีก่อนคริสตกาลนี่คือช่วงเวลาที่อียิปต์ต้องเผชิญกับการรุกรานและการปกครองจากต่างชาติอย่างต่อเนื่องหลังจากอาณาจักรใหม่ล่มสลายลงอียิปต์ก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่เรียกว่าช่วงเปลี่ยนผ่านที่ 3ซึ่งคล้ายกับช่วงเปลี่ยนผ่านที่ 1 และ 2คือมีการแตกแยกและปกครองโดยฟาโรห์ที่อ่อนแอหรือแม้แต่การปกครองโดยนักบวชที่มีอำนาจมากเกินไปจากนั้นอียิปต์ก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของมหาอำนาจต่างชาติหลายครั้งครับเปอร์เซียจักรวรรดิเปอร์เซียภายใต้การนำของกษัตริย์ไซรัสและแคมไบซิสที่ 2ได้เข้ายึดครองอียิปต์เมื่อ525 ปีก่อนคริสตกาลและปกครองอียิปต์ในฐานะมณฑลหนึ่งของจักรวรรดิเปอร์เซียแม้ว่าชาวเปอร์เซียจะเคารพวัฒนธรรมอียิปต์ในระดับหนึ่งแต่การปกครองของพวกเขาก็ยังคงถูกมองว่าผู้รุกรานกรีกราชวงศ์ปโตเลมีจุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงเมื่ออเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งมาซิโดเนียกรีกเข้ายึดครองอียิปต์จากเปอร์เซียในปี 332 ปีก่อนคริสตกาลชาวอียิปต์ต้อนรับอเล็กซานเดอร์ในฐานะผู้ปลดปล่อยจากการปกครองของเปอร์เซียอเล็กซานเดอร์ได้ก่อตั้งเมืองอเล็กซานเดรียซึ่งต่อมากลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมการค้าและความรู้ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกหลังจากการสวรรคตของอเล็กซานเดอร์อาณาจักรของพระองค์ก็ถูกแบ่งแยกออกเป็นส่วนๆและอียิปต์ก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของหนึ่งในแม่ทัพของ
อเล็กซานเดอร์นามว่าปโตเลมีซึ่งก่อตั้งราชวงศ์ปโตเลมีขึ้นมาราชวงศ์นี้ปกครองอียิปต์นานเกือบ300 ปีและแม้ว่าพวกเขาจะเป็นชาวกรีกแต่พวกเขาก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมอียิปต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องศาสนาและประเพณีการเป็นฟาโรห์และฟาโรห์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ปโตเลมีและเป็นฟาโรห์องค์สุดท้ายของอียิปต์โบราณอย่างแท้จริงคือคลีโอพัตราที่ 7 ครับพระนางคลีโอพัตราเป็นฟาโรห์หญิงผู้ทรงเสน่ห์ฉลาดหลักแหลมและมีความสามารถทางการเมืองอย่างมากพระองค์ทรงพยายามรักษาเอกราชของอียิปต์ไว้ท่ามกลางการขยายอำนาจของจักรวรรดิโรมันโดยการผูกสัมพันธ์กับผู้นำโรมันผู้ยิ่งใหญ่2 คนคือจูเลียสซีซ่าร์และมาร์กแอนโทนีเรื่องราวความรักและการเมืองของพระนางคลีโอพัตรากับซีซ่าร์และแอนโทนีเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วพระนางคลีโอพัตราก็ไม่สามารถต้านทานอำนาจของโรมันได้หลังจากพ่ายแพ้ในยุทธนาวีแอคเทียมในปี 31 ปีก่อนคริสตกาลพระนางคลีโอพัตราและมาร์กแอนโทนีก็ทรงปลิดชีพพระองค์เองและในปี 30 ปีก่อนคริสตกาลอียิปต์ก็ตกเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันอย่างสมบูรณ์ครับนี่คือจุดสิ้นสุดของอียิปต์โบราณในฐานะอาณาจักรที่ปกครองตนเองมานานกว่า 3,000 ปีครับแม้ว่าอียิปต์จะตกอยู่ภายใต้การปกครองของต่างชาติแต่มรดกของอียิปต์โบราณยังคงอยู่และส่งอิทธิพลต่ออารยธรรมต่างๆทั่วโลกอย่างมหาศาลครับสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมพีระมิดวิหารและอนุสาวรีย์ต่างๆยังคงเป็นแรงบันดาลใจและเป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถอันน่าทึ่งของชาวอียิปต์โบราณศิลปะรูปปั้นภาพวาดและเครื่องประดับของอียิปต์โบราณยังคงเป็นที่ชื่นชมในความงามและรายละเอียดอันประณีตการเขียนอักษรภาพฮีโรกลิฟิกแม้จะเลิกใช้ไปแล้วแต่ก็เป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจอารยธรรมนี้และเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาตัวอักษรในยุคต่อมาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ชาวอียิปต์มีความรู้ด้านดาราศาสตร์การแพทย์และคณิตศาสตร์ที่ก้าวหน้ามากพวกเขาสามารถสร้างปฏิทินที่แม่นยำทำการผ่าตัดที่ซับซ้อนและคำนวณพื้นที่และปริมาตรได้อย่างน่าทึ่งความเชื่อและศาสนาความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายการทำมัมมี่และเทพเจ้าต่างๆของอียิปต์ยังคงเป็นที่สนใจและศึกษาค้นคว้ามาจนถึงทุกวันนี้และที่สำคัญที่สุดคือจิตวิญญาณของอารยธรรมอียิปต์ที่ยังคงมีชีวิตชีวาในทุกวันนี้ครับทุกครั้งที่เราเห็นพีระมิดทุกครั้งที่เราอ่านเรื่องราวของฟาโรห์ทุกครั้งที่เราได้เห็นหน้ากากทองคำของฟาโรห์ตุตันคามุนเราจะรู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่ความลึกลับและความอัจฉริยะของมนุษย์ในยุคโบราณเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟังที่รักการเดินทางย้อนเวลาสู่ดินแดนอียิปต์โบราณของเราในวันนี้คงทำให้หลายๆท่านได้เห็นภาพรวมของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่นี้มากขึ้นใช่ไหมครับเราได้เห็นการกำเนิดของอารยธรรมริมฝั่งไนล์จากหมู่บ้านเล็กๆสู่การรวมอาณาจักรโดยฟาโรห์นาเมอร์เราได้ตะลึงไปกับความยิ่งใหญ่ของพีระมิดในยุคอาณาจักรเก่าที่แสดงถึงความเชื่ออันแรงกล้าและขีดความสามารถในการจัดระเบียบของมนุษย์เราได้เรียนรู้จากบทเรียนแห่งความแตกแยกในยุคช่วงเปลี่ยนผ่านและการฟื้นคืนชีพอย่างสงบสุขในยุคอาณาจักรกลางและสุดท้ายเราได้เห็นอียิปต์พังงาดขึ้นเป็นจักรวรรดิที่เกรียงไกรที่สุดในยุคอาณาจักรใหม่ก่อนที่จะค่อยๆจางหายไปภายใต้การปกครองของต่างชาติอียิปต์โบราณไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีตนะครับแต่มันคือบทเรียนอันล้ำค่าที่สอนให้เราเห็นถึงวัฏจักรของความรุ่งเรืองและความเสื่อมถอยความสำคัญของการปรับตัวการจัดการทรัพยากรและที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อที่สามารถขับเคลื่อนผู้คนให้สร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ได้เหนือจินตนาการทุกวันนี้ซากปรักหักพังของวิหารสุสานและพีระมิดยังคงยืนหยัดท้าทายการเวลาเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ในอดีตและเป็นแรงบันดาลใจให้เราค้นคว้าและเรียนรู้ต่อไปไม่สิ้นสุดก่อนจากกันผมอยากจะถามคำถามชวนคิดเล่นๆครับว่าถ้าคุณมีโอกาสได้ย้อนเวลากลับไปในยุคอียิปต์โบราณคุณอยากจะไปเป็นอะไรมากที่สุดครับเป็นฟาโรห์ผู้ทรงอำนาจเป็นนักบวชผู้ใกล้ชิดเทพเจ้าเป็นสถาปนิกผู้สร้างพีระมิดหรือเป็นชาวนาผู้ใช้ชีวิตเรียบง่ายริมฝั่งไนล์ลองคิดดูเล่นๆนะครับ
สำหรับวันนี้รายการเรื่องเล่าจากอดีตต้องขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินจากการเดินทางในครั้งนี้แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันสวัสดีครับ